ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พิซซ่าพลาซ่า เดี๋ยวจะมากินพิซซ่ากันแต่ว่าเป็นพิซซ่าที่เราสามารถทำเองได้ แบบน่ารักน่ารักก็คือเราเพิ่งออกมาจากเซ็นทรัลมาเลยใช่ไหมแล้วก็หิวก็เลยมาหาของกินแล้วเข้าไปดูกันเลยพีหน้าผักเลยหันไปไม่ให้พี่ช่วยน้องพี่ทำอะไรอยู่ครับทำพิซซ่าครับมีเตาอบด้วยอันนี้เป็นของเล่นนะเขามีส่วนของไม่ใช่ให้เด็กมีชุดให้ใส่มีวัดส่วนสูงมีเตาผิงหน้าจอเดี๋ยวเราอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปหยิบอุปกรณ์กันเลยไป
และอย่าลืมกดกระดิ่งและแจ้งเตือนให้เราหน่อยนะคะบ๊ายบาย